ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นกิจกรรมแจกโยนะครับ อันนี้ตามแจกโยนี่เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมการแจกโยนะครับวันนี้มาแจกไกลถึงระยองนะครับอันนี้เป็นไต่ตามนะครับเดี๋ยวเราจะแจกโยให้ไปตกจอยโชว์หน่อยจ้าที่รักส่งให้ไต่ตามอันนี้เป็นโยที่พี่ไปแข่งชนะตกหมึกมาได้มา30กว่าตัวหวานๆครับนี่คนชนะอยู่นี่โอ้ยังหมาน่ะปัวจอยแต่ตามเรียกปัวจอยเนี่ยโอเค